หนูอยากจะแชร์ตั้งแต่เช้าจนเย็นแชร์เหรอพี่หลิงก่อนอยากฟังอะไรล่ะสูเวลาเร่งรีบนี่มีอะไรติดกระเป๋าครับเวลาเร่งรีบเธอหยิบขนมมีอะไรติดกระเป๋าเธอเจอะไรไม่ต้องหยิบมันอยู่ในรถตลอดรถหลิงมีตู้เย็นโอ้โหเปิดมาเจเล่มีเต็มเลยหยิบขึ้นมาดื่มมองขึ้นมาเพดานอันนี้คือช่วงเช้าเนาะดำบีโทษอันนี้คือช่วงเช้าก็มีเจเล่บิวตี้ใช่เพราะตกบ่ายล่ะคะทำงานเหนื่อยๆก็ต้องเจเล่บิวตี้